กิจกรรมสนุกๆส่งท้ายปิดเทอมสำหรับชาวไอทีในวันนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตจัดเต็มของเหล่าศิลปินและนักแสดงระดับซูเปอร์สตาร์ไม่ว่าจะเป็นณเดชน์บอยปกรณ์มากกี้เจเจตรินและศิลปิน AF อีกเพียบที่มาระเบิดพลังกันในงานเปิดให้บริการ CG LTE อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในประเทศไทยซึ่งในงานนี้นอกจากน้องๆวัยทีนจะได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่กับศิลปินที่ชื่นชอบแล้วยังได้ทดลองประสบการณ์ใหม่กับความเร็วของ 4G LTE ที่เร็วกว่าเดิม 3-5 เท่าเรียกได้ว่าไม่ว่าจะชอบคุยชอบแอปชอบโหลดชอบเน็ตชอบออนไลน์กระติดสปีดกันมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งที่กลุ่ม True นี่นะครับได้รับคลื่นความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่สามารถนำเทคโนโลยี 4G มาให้คนไทยได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วและแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ต้องขอบคุณ True Move X ที่จัดกิจกรรมสนุกๆส่งท้ายปิดเทอมให้กับพวกเราชาวไอทีนส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยครับ